คือเราต้องการที่จะมีอธิปไตยทางเทคโนโลยีเป็นของตัวเองนะคะแต่ว่าจากเดิมเนี่ยที่เราสามารถจะผลิตโดรนได้นะคะตอนนี้เราสามารถพัฒนาจากเรื่องของอุปกรณ์ไปสู่ระบบอำนวยการรบซึ่งนี่ถือว่าสำคัญมากนะคะแล้วก็เป็นการเปลี่ยนผ่านครั้งสำคัญของเทคโนโลยีความมั่นคงของไทยกับ RV Connex ค่ะที่สามารถก้าวจากผู้พัฒนาโดรนมาสู่การสร้างระบบที่กำหนดการตัดสินใจของกองทัพได้ไปดูเจาะลึกอันซีนที่เราพามาให้ดูที่นี่เป็นที่แรกเลยค่ะบริษัท RV Connex เป็นบริษัททางด้านเทคโนโลยีอุตสาหกรรมป้องกันประเทศนะครับเราทำทั้งระบบดิจิทัลระบบซอฟต์แวร์แล้วก็แพลตฟอร์มต่างๆตัวอย่างเช่นระบบโดรนทางบริษัทเนี่ยก็ได้พัฒนาระบบในเชิงยุทธศาสตร์อย่างเช่นในเรื่องของประมาณคอนโทรลนะครับ Tactical Data Link Operational Flight Program และ Combat Management System อีกส่วนหนึ่งนะครับในเรื่องของการอำนวยการยิง Flight Control System ทำให้การยิงปืนใหญ่มีความแม่นยำโดรนนี่เป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นเองมีการทำเรื่องของการพัฒนาตั้งแต่รวบรวมข้อมูลการวิเคราะห์ข้อมูลการตัดสินใจนะครับแล้วก็มีการสั่งการเซ็นเซอร์อย่างเช่นโดรนเนี่ยเป็นเพียงส่วนหนึ่งที่ให้ข้อมูลครับระบบก็ทำการวิเคราะห์เนี่ยก็จะต้องอาศัยเรื่องของการเชื่อมโยงข้อมูลที่ทำให้เกิดการสั่งการหรือการปฏิบัติได้แบบเรียลไทม์นะครับระบบ CMS ก็คือ Combat Management Systemหรือระบบอำนวยการรบครับผมเป็นสมองกลของเรือรบโดยที่ระบบเนี่ยก็จะมีหน้าที่บูรณาการรวมข้อมูลจากเซ็นเซอร์ต่างๆทำการสร้างภาพสถานการณ์เพื่อให้ผู้บังคับบัญชาตัดสินใจควบคุมระบบไฟคอนโทรลรวมไปถึงระบบอาวุธต่างๆเพื่อที่จะโจมตีเป้าหมายที่ถูกบังคับบัญชาครับผมระบบ TDL ก็คือระบบ Tactical Data Link ครับมีหน้าที่ในการแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างหน่วยถึงหน่วยเพื่อที่จะทำให้เห็นภาพสถานการณ์เดียวกันแบบเรียลไทม์ทั้งเรือถึงเรือถึงอากาศโดยที่ข้อมูลหลักๆที่เขาแลกเปลี่ยนกันเป็นข้อมูลตำแหน่งเป้าหมายเพื่อที่จะแสดงภาพสถานการณ์การรบการแลกเปลี่ยนข้อมูลเนี้ยเราจะเกิดสิ่งที่เรียกว่า Network Centric Warfare เนี่ยจะทำให้ตอบสนองต่อภารกิจได้อย่างทันท่วงที GMS และ TDL เนี่ยเป็นตัวกำหนดขีดความสามารถของประเทศครับผมในอดีตเนี่ยจะมีความได้เปรียบเรื่องของกองกำลังแต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยการที่เราไม่ได้มีเป็นของตัวเองทำให้เราไม่สามารถมีอธิปไตยได้การเข้าถึง source code ต่างๆการพัฒนาระบบขึ้นมาเองเนี่ยจะทำให้เราสามารถปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์ต่างๆประเทศไทยเนี่ยใช้ระบบของต่างประเทศเป็นหลักแต่ข้อเสียก็คือเราไม่สามารถที่จะบูรณาการได้ตัวเราเองเราต้องพึ่งพาต่างชาติเสมอคนไทยเนี่ยสามารถทำระบบได้นะครับเราเนี่ยต้องการซัพพอร์ตจากอุตสาหกรรมในประเทศไทยเราต้องให้มีโครงการในการพัฒนาจริงมีการใช้งานจริงอย่างอิสราเอลหรือสหรัฐอเมริกาเองมีกองทัพเนี่ยเข้ามาสนับสนุนตลอดก็สามารถบูรณาการเชื่อมโยงกันระหว่างกองทัพเรือและกองทัพอากาศได้เรียกว่า Joint Operation ครับผมการที่เรามีระบบเป็นของไทยเองเนี่ยเราสามารถพัฒนาเพิ่มเติมได้ตลอดอายุการใช้งานเพื่อมีขีดความสามารถในการทำนุบำรุงรักษาซอฟต์แวร์เนี่ยต่อไปในอนาคตไม่สามารถเกิดขึ้นได้จากการซื้อเพียงเดียวแต่ต้องเกิดจากการพัฒนาใช้งานและปรับปรุงอย่างต่อเนื่องในประเทศครับผมโดยมีรูปแบบความร่วมมืออย่างชัดเจนโดยที่ทางกองทัพมีหน้าที่ในการกำหนด operational requirement ทางอุตสาหกรรมเนี่ยมีหน้าที่พัฒนาและดูแลระบบแล้วก็ร่วมงานกันไปอย่างใกล้ชิดในระยะยาวครับจะนำไปสู่การลดการพึ่งพาต่างประเทศการพัฒนาบุคลากรรุ่นใหม่การสร้างเทคโนโลยีรวมไปถึงการทำให้ประเทศนี้มีความมั่นคงและยั่งยืนอย่างถาวรค่ะหัวใจสำคัญนะคะก็คือการไม่ใช่เป็นแค่ผู้ผลิตโดรนแล้วนะคะแต่ว่าคือผู้ที่ควบคุมระบบซึ่งก็จะสามารถทำให้สุดท้ายเนี่ยไทยกลายเป็นผู้ที่สามารถมีอธิปไตยทางเทคโนโลยีของตัวเองได้นะคะก็สามารถเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันความยืดหยุ่นแล้วก็มีอธิปไตยในระยะยาวได้ด้วยนะคะครับแล้วประเทศเพื่อนบ้านก็อาจจะเกรงขามเรามากขึ้นด้วยครับทั้งหมดนี้คือข้อมูลดีๆจากกรุงเทพธุรกิจอินไซต์ประจำวันนี้นะครับพรุ่งนี้พบกันใหม่ได้กับเรา2คนวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีค่ะ